ตื่นตันใจมากเลยค่ะดีใจมากค่ะแล้วเลยที่พ่อกับแม่แบบยอมทนเหนื่อยเพื่อส่งเสียให้เราเรียนจนจบค่ะปลื้มแล้วก็ยินดีกับลูกหลานค่ะดีใจมากค่ะดีใจมากเลยครับมารับปริญญาวันนี้ก็จะบอกว่าคิดถึงพ่อมากครับไม่กี่เดือนพ่อเสียไปก่อนอีกแค่ 3-4 เดือนภูมิใจมากเลยค่ะเหมือนแบบเหมือนสารฝันให้พ่อกับแม่จนสำเร็จเลยค่ะแม่ก็ส่งลูกมาถึงฝั่งนี้แล้วก็สารฝันให้ลูกขอให้ลูกจงประสบความสำเร็จต่อไปนะคะรู้สึกดีใจครับเพราะว่าเป็นครั้งเดียวในชีวิตเนี่ยครับแล้วก็กว่าจะจบกว่าจะได้มันมาก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันครับวันนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากนะครับที่ลูกชายทั้งสองได้ประสบความสำเร็จมาถึงวันนี้ครับภาคภูมิใจมากค่ะเป็นความฝันของนักศึกษาทุกๆคนครับที่ได้แบบใส่ชุดขาวรับราชการมารับปริญญาเพื่อครอบครัวเพื่อพ่อแม่ครับขอบพระคุณท่านคณาจารย์ทุกท่านที่สั่งสอนให้พวกเราจนสำเร็จในวันนี้ขอบพระคุณค่ะก็ดีใจแล้วก็ตื่นตันใจมากๆเลยค่ะก็ค่ะภูมิใจค่ะที่ได้เรียนราชภัฏชัยภูมิค่ะก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่ประสบความสำเร็จได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวนะคะมีความภาคภูมิใจก็ดีใจภูมิใจมากค่ะที่ทำให้พ่อกับแม่ได้ค่ะภูมิใจแม่ก็ดีใจค่ะดีใจที่ลูกทำได้ดีใจมากเลยค่ะรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆเลยค่ะวันนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นมากๆเลยค่ะรู้สึกดีใจเนาะที่ทุกคนนะคะบัณฑิตแล้วก็มหาบัณฑิตแล้วก็ดุษฎีบัณฑิตนะคะได้สำเร็จการศึกษาทุกๆคนนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะคะขอบคุณมากมากค่ะรู้สึกประทับใจความสำเร็จของหลานจ้าก็สุดยอดทำสำเร็จแล้วจ้าดีใจครับที่ลูกสาวได้รับความสำเร็จประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จแล้วก็ให้เขาจะมีหน้าที่การงานที่ดีจ้าลูกสาวจ้าขอให้หลานเป็นคนดีประสบความสำเร็จดีใจหลายเอาของลูกชายค่ะภูมิใจมากค่ะขอบคุณครับที่ลูกสาวสู้ๆเพื่อแม่ครับที่ให้แม่ได้มาภูมิใจวันนี้ครับขอบคุณลูกครับก็มีความรู้สึกดีใจและก็ปลื้มใจครับอยากจะอวยพรให้เขาได้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆดีใจค่ะแม่ภูมิใจลูกที่สุดค่ะแล้วก็ดีใจมากค่ะลูกสาวจบปริญญาตรีเอกคณิตศาสตร์นะคะได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยค่ะดีใจกับลูกสุดๆเลยค่ะอวยพรขอให้ลูกจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกด้านนะคะดีใจที่สุดในชีวิตเลยค่ะนี่เป็นทั้งพ่อทั้งแม่เขาเพราะว่าพ่อไม่อยู่แล้วค่ะภูมิใจกับลูกมากดีใจมากสุดๆเลยค่ะ